การเข้าถึงข้อมูลการชั่งได้ง่ายจะช่วยให้ปฏิบัติงานได้รวดเร็วยิ่งขึ้นในเครื่องชั่งรุ่น ICS เราได้ติดตั้งระบบฐานข้อมูลที่ทันสมัยสามารถเก็บข้อมูลการชั่งได้มากถึง 30,000 ข้อมูลสามารถรับส่งข้อมูลการชั่งได้ง่ายผ่านพอร์ต Ethernet USB หรือ Wireless LAN ซอฟต์แวร์ Databix ช่วยทำให้การจัดเก็บข้อมูลต่างๆทำได้อย่างง่ายดายมากขึ้นคุณสามารถควบคุมการชั่งน้ำหนักการนับชิ้นและการปรับตั้งค่าต่างๆจากคอมพิวเตอร์ได้คุณสามารถตั้งค่าการบันทึกอย่างง่ายดายและกำหนดการใช้ฐานข้อมูลเดียวในกรณีมีหลายเครื่องได้สามารถต่อเครื่องพิมพ์สติกเกอร์ได้โดยตรงซึ่งช่วยให้ง่ายในการตรวจสอบย้อนกลับสามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบของสติกเกอร์หลากหลายเพื่อให้เหมาะสมข้อกำหนดของอุตสาหกรรมหรือตามความต้องการของลูกค้าเครื่องชั่งตระกูล ICS ของ Mettler Toledo ออกแบบมาเพื่อเพิ่มความเร็วในกระบวนการผลิตที่ต้องการการนับจำนวนอย่างแม่นยำ